สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่สิมพุทธาจโลวัดถ้ำผาปล่องจังหวัดเชียงใหม่ด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องรู้ด้วยการภาวนาเรามาฟังหลวงปู่สิมท่านเทศสอนด้วยกันครับตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นณบัดนี้ถึงเวลานั่งสมาธิภาวนาการนั่งสมาธิภาวนานั้นระเบียบที่ท่านนั่งสมาธิสอนไว้เป็นสมัยที่พระพุทธเจ้านั่งสมาธิภาวนาใต้ร่มไมโพธิ์ซึ่งวันนั้นเป็นวันพระพุทธเจ้าจะได้ตรัสรู้พระองค์เสด็จออกบรรพชามาได้6 พรรษาล่วงแล้วก็ยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพอดีวันนั้น เป็นวันเดือน6 เพ็ญเดือน6 เพ็ญนั้นถ้าเป็นทางเหนือเรียกว่าเดือน8 เพ็ญเพราะว่าเดือนนี้ทางเหนือกับทางใต้ไม่เหมือนกันทางเหนือเขาเร็วไป2 เดือนแต่ชื่อมันอันเดียวกันแต่เดือนวันที่นั้นเอาตามทางใต้เหมือนกันเมื่อพระองค์มาถึงร่มไมโพธิ์นั้นมาเห็นต้นไมโพธิ์แล้วก็ชอบพระทัยว่าต้นไม้ต้นนี้สวยงามทั้งกิ่งก้านสาขาร่มเงาตามตำนานว่าต้นไม้ต้นนี้ก็เรียกว่าเกิดปีเดียวกับพระพุทธเจ้าของเราคือพระพุทธเจ้าอายุได้35ต้นไมโพนั้นก็เรียกว่า35 ปีต้นไม้ที่ได้35 ปีนั้นเรียกว่าเป็นต้นใหญ่พอสมควรเป็นร่มเงาดีเมื่อพระองค์มาถึงที่นั้นก็ตั้งใจไว้ว่าจะภาวนาให้ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเสียทีวิธีใดต่างๆก็ทำมาก็ยังตรัสยังไม่ได้ยังไม่พร้อมมูลพอมาถึงต้นไม้ต้นนี้ต้นโพนี้ให้ชื่อภายหลังเดิมสมัยก่อนก็คงเรียกเป็นต้นไม้อีกอย่างหนึ่งพระองค์ก็มาตั้งพระทัยว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างคือมันยังไม่รัดกุมพอยังไม่เด็ดเดี่ยวพอพระองค์ก็เปลี่ยนเป็นนั่งขัดสมาธิเพชรซึ่งพระพุทธรูปสมัยนี้ก็พอจะดูได้อย่างว่าหลวงพ่อเพชรจังหวัดอุตรดิตถ์หลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรก็นั่งขัดสมาธิเพชรคือเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายอันนี้เป็นวันพระพุทธเจ้า
นั่งได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเมื่อพระองค์นั่งขัดสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้วพระพุทธเจ้าของเราก็ตั้งสัตยาธิฐานลงไปว่าการนั่งสมาธิภาวนาครั้งนี้จะเป็นการนั่งให้สำเร็จเสร็จสิ้นไปเสียคือมีอยู่สองอาการหนึ่งถ้าหากว่านั่งสมาธิภาวนาจิตใจยังสู้กับกิเลสมารสังขารมารไม่ได้พระองค์ก็ตัดสินใจลงไปว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจะไม่ลุกจากที่นี้เป็นอันขาดและไม่ไปแสวงหาอาหารและบิณฑบาตมาเลี้ยงชีวิตถ้าตรัสรู้ไม่ลงตัดสรู้ไม่ได้ยังพ่ายแพ้ต่อกิเลสมารพระองค์เลยตัดสินใจลงไปว่าเราจะเอาที่นี้เป็นที่ตายทางรูปร่างกายถ้าไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าถ้าได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็จะได้โปรดเวนยสัตว์ทั้งหลายเมื่อพระองค์ตัดสินใจลงอย่างนั้นจิตใจก็เรียกว่าแน่วแน่มั่นคงไม่มีการหวั่นไหวไม่กลัวตายเพราะได้ตั้งใจตายเสียแล้วถ้าใจไม่กล้าแข็งพอก็ยอมตายในที่นี้ชาติหนึ่งแต่เมื่อตั้งสัตยาธิฐานลงไปกำลังกายก็มีกำลังจิตก็มีกำลังไม่หวั่นไหวเรียกว่าทำใจของพระองค์เหมือนแผ่นดินวางเฉยได้ทุกอย่างทุกประการทีนี้พระองค์ก็มากำหนดว่าจะเอาอุบายใดมาภาวนาคำว่าพุทโธพุทโธที่เรานึกอยู่เหล่านี้เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วแต่เวลานั้นยังไม่ได้ตรัสพระองค์ก็เลือกด้วยน้ำพระทัยใจพระพุทธองค์เองว่าจะต้องกำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นอุบายมัดจิตใจให้อยู่ให้จงได้คนเราทุกคนมีลมหายใจเข้าหายใจออกท่านก็เอาลมหายใจนี่แหละเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวว่าลมเข้าไปก็รู้ว่าลมเข้าไปผู้รู้จักว่าลมเข้าไปนั่นคือสติจิตผู้กำหนดว่าลมเข้าลมออกไม่ให้เผลอมีสติความระลึกได้คือจิตใจดวงเดียวนั่นแหละแต่เอามาเป็นสติคอยระมัดระวังสตินั้นคือระวังจิตนั้นเปรียบเหมือนทารกเหมือนเด็กน้อยที่ยังไม่รู้ภาษาอะไรถ้าพ่อแม่พี่เลี้ยงผู้ดูแลไม่รักษาเด็กนั้นก็ตกบ้านตกเรือนคอหักตายไม่เจริญขึ้นมาได้แต่คนเราทุกคนที่พ้นภัยมานั้นด้วยบุญกุศลพ่อแม่ช่วยดูแลให้คือสติเอาพ่อแม่เป็นสติที่พระองค์เอามาระลึกว่านี่ลมเข้านี่ลมออกทุกลมหายใจเข้าออกพระองค์ไม่ให้หลงไม่ให้ลืมแล้วก็ระวังในจิตในใจของพระองค์ไม่ให้คิดไปภายนอกจากลมหายใจเข้าออกไม่ออกคือเอาลมเข้าลมออกนี่เป็นที่สังเกตมันออกไปแล้วก็แล้วไปมันเข้าไปแล้วก็แล้วไปแต่เอากงที่ผ่านที่พระองค์รู้ได้ว่าที่ลมผ่านเข้าไปนะมันมีจิตใจอยู่ที่รู้นี่เองอะไรมันผ่านไปจิตเป็นผู้รู้ลมเข้าลมออกลมออกลมเข้าพร้อมกันนั้นพระองค์ก็กำหนด
อุบายธรรมที่ว่ามรณะความตายทุกลมหายใจเข้าออกด้วยลมเข้าลมออกนี้มันแสดงว่าถ้ายังมีลมเข้าออกอยู่นี่ยังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่แต่ถ้าลมนี่แหละออกไปเกิดติดขัดสูดเข้ามาไม่ได้คนนั้นก็ตายพระองค์ก็ตายเหมือนกันถ้าเข้าไปแล้วออกไม่ได้ก็ตายมรณะกรรมฐานนี้ก็เป็นเครื่องเตือนจิตใจของพระองค์ให้สงบระงับจิตใจก็สลดสังเวชว่าคนเราและสัตว์โลกทั้งหลายความตายมันใกล้ที่สุดมันอยู่ที่ลมหายใจเข้าและออกเท่านี้เองจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอันใดมาเบียดเบียนก็ตามถ้าลมหายใจเข้าไปแล้วออกไม่ได้ก็ตายออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตายพระองค์กำหนดลมเข้าออกด้วยกำหนดมรณะกรรมฐานคือความตายด้วยภายหลังมาเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วก็เอามรณะกรรมฐานนี้มาเตือนพุทธบริษัทด้วยว่าให้พากันนึกถึงความตายให้ได้ทุกลมหายใจเข้าและออกส่วนว่าเราตถาคตนั้นไม่ได้หลงไม่ได้ลืมเลยลมเข้าไปเมื่อใดพระองค์ก็รู้ว่าเราจะต้องตายได้ทุกลมหายใจเข้าหายใจออกถ้าเข้าไม่ออกแล้วก็ตายออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตายมรณะกรรมฐานนี่เรียกว่าซึมซาบอยู่ในจิตใจของพระองค์จิตใจของพระองค์ก็สลดสังเวชไม่ฟุ้งซ่านรำคาญเหมือนแต่เก่ามาจิตใจก็แน่วแน่เย็นสบายเรียกว่าเป็นคณิกะสมาธิเป็นอุปจารสมาธิเป็นอัปปนาสมาธิจิตใจพระองค์ก็เรียกว่าสงบระงับเป็นสมาธิภาวนาเต็มที่จนกำหนดพิจารณารูปนามกายใจตัวตนของพระองค์นั้นว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาในคืนวันนั้นเองพระพุทธเจ้าของเราก็ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนอกจากละกิเลสความโกรธความโลภความหลงตัดกิเลสความโกรธโลภหลงได้แล้วยังละวาสนากิริยากายวาจาใจอันใดไม่เรียบร้อยพระองค์ก็เรียบร้อยหมดเรียกว่าละกิเลสพร้อมทั้งวาสนาก็เป็นอันว่าตั้งพระทัยเพื่อจะโปรดเวนยสัตว์ทั้งหลายทั้งมนุษย์และเทวดาอินทร์พรหมไม่ท้อถอยอันนี้เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าสอนให้พุทธบริษัทนั่งสมาธิภาวนานั่งขัดสมาธิให้พากันจดจำเอาไว้ว่าการนั่งขัดสมาธินั้นง่ายสบายดีแต่ว่าคนเราเมื่อยังไม่เคยก็เป็นของยากแท้ที่จริงแล้วการนั่งขัดสมาธินั้นขาทั้งสองขามันลงถึงพื้นหมดไม่ใช่เพียงแต่ว่าเอาทับไว้ข้างบนทับข้างล่างขาทั้งสองข้างลงถึงพื้นเรียกว่ารับน้ำหนักเท่าๆกันการนั่งแบบนี้เป็นการนั่งได้ผลมาแล้วพระพุทธเจ้านั่งมาก่อนพวกเราทั้งหลายก็หัดทำหัดนั่งให้ได้อันนี้เป็นเพียงระเบียบสำคัญอยู่คือจิตใจนั้นเป็นธาตุนามธรรมแต่มาอาศัยอยู่ในรูปประขันคือร่างมนุษย์ร่างกายมนุษย์
ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบในนี้เรียกว่ามีดวงจิตดวงจิตดวงใจนั้นมีอาการอยู่สี่อย่างเรียกว่านามธรรมทั้งสี่เวทนาหมายถึงจิตใจเสวยอารมณ์สุขบ้างทุกข์บ้างที่มันเกิดมีขึ้นในร่างกายสังขารดวงจิตนั้นแล้วว่าไปรับรู้ในสิ่งเหล่านั้นอยู่รูปเวทนาสัญญาจำหมายสีดำสีแดงก็จิตทางนั้นแหละสังขารปรุงแต่งคิดนึกอะไรต่อมีอะไรอีกก็จิตนั่นแหละวิญญาณเมื่อคิดอะไรต่อมีอะไรก็รู้ตามอาการเหล่านั้นชื่อว่านามธรรมทั้งสี่นี้เมื่อย่นย่อเข้ามาท่านก็ให้ชื่ออีกว่าดวงจิตนั้นมันมีความรู้อยู่เรียกว่าจิตใจผู้รู้อยู่ทั้งสี่อย่างมารวมว่ารู้อยู่ตาเห็นรูปก็รู้อันนี้แหละเป็นผู้รู้หูฟังเสียงก็รู้อันเดียวกันจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสก็จิตดวงเดียวนั่นแหละท่านจึงให้รวมจิตใจเข้ามาตั้งมาสงบอยู่ที่ดวงจิตรู้อยู่ดวงจิตรู้อยู่นี้ไม่ใช่ว่ามาเทศมาแสดงแล้วจึงมีดวงจิตผู้รู้ดวงจิตผู้รู้มันมีมาตั้งแต่อเนกชาตินับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้วคนคนหนึ่งก็มีจิตใจดวงรู้อันนี้แหละมันไม่ตายรูปกายมันตายไปในชาติหนึ่งนับไม่ถ้วนแต่มันหาได้ตายเหมือนอย่างว่าธาตุดินน้ำไฟลมไม่ดวงจิตอันนี้มันยังไม่ตายก็เกิดตายมาอย่างนี้โดยลำดับด้วยอำนาจกิเลสความโกรธกิเลสความโลภความหลงยังไม่หมดไปสิ้นไปจึงมีวิธีการต่างๆที่จะเอาจิตใจดวงนี้ให้เกิดความรู้ความฉลาดขึ้นมามีบริกรรมภาวนาเป็นบทเป็นบาทต่างๆนานามากมายหลวงหลายแต่อย่างไรก็ตามคือว่าอุบายใดอุบายหนึ่งเมื่อเราเอามากำหนดพิจารณาให้ใจเราสงบระงับเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวได้ก็ใช่ได้ทั้งนั้นจะกำหนดความตายก็ได้ความแก่ความเจ็บความไข้หรือกำหนดพุทโธธัมโมสังโฆอันใดก็ได้แต่ว่าต้องตั้งใจกำหนดทำอะไรก็ให้ตั้งใจทำรวมจิตใจลงไปให้มันเป็นหนึ่งคำว่าเป็นหนึ่งจิตมันมีหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่ามันหลงไหลไปตามสังขารวิญญาณกิเลสตัณหามานะทิฏฐิไม่มีคนใดสอนที่จะสอนได้ก็คือว่าต้องมีพระพุทธเจ้าผู้บำเพ็ญบารมีมาสี่อสงไขยแสนมหากัปจึงจะได้ความรู้ความเข้าใจมาสอนจิตใจของมนุษย์และเทวดามารพรหมได้เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าจริงแล้วจึงได้โปรดเวนยสัตว์ตลอด45 ปีที่พระองค์มีอายุตั้งแต่วันตรัสรู้จนอายุได้80 ปีบริบูรณ์ก็เป็นธรรมดาของสังขารทั้งหลาย70 ปี80 ปีนั้นเรียกว่ามันแก่ชราตามธรรมชาติไม่ใช่เด็กเล็กเกิดมายังไม่ถึง9 ปี10 ปีตายเรียกว่า70 ปี80 ปีก็เป็นธรรมดาแล้วถ้าเลยนั่นไปก็ลำบากเพราะว่าสังขารทั้งหลายมันเสื่อมไปสิ้นไปหมดไปเหมือนเราเห็นคนเฒ่าคนแก่
เลย80 ปี90 ปีหรือถึง100 ปีก็ยังมีบางคนทำอะไรไม่ได้แล้วมันหมดกำลังไปเองในขณะที่เรายังมีชีวิตลมหายใจอยู่ดีสบายยืนเดินนั่งนอนไปมาพูดจาปราศัยได้จึงเป็นโอกาสอันดีเพราะเวลากำลังกายกำลังจิตมีกำลังนั้นทำอะไรก็ได้หมดทุกอย่างจึงควรประกอบกระทำข้อวัดปฏิบัติในทางสมาธิภาวนานี้ให้เต็มที่มันต้องทำประกอบถ้าไม่ทำไม่ประกอบไม่ได้ดูกิจกรรมการงานที่มนุษย์คนเราทำมาหาเลี้ยงชีพอยู่ในโลกนี้ก็ต้องทำต้องประกอบกระทำการงานนั้นจึงสำเร็จเป็นปัจจัยทั้งสี่หล่อเลี้ยงร่างกายสังขารได้ส่วนธรรมะปฏิบัติก็ต้องตั้งใจขึ้นมาเป็นพิเศษในคืนหนึ่งถือเวลาการกลางคืนเป็นหลักในขั้งแรกก่อนที่เราจะหลับจะนอนทุกๆคืนนั้นให้ตั้งใจไว้ตั้งสัจจะอธิษฐานใจไว้ว่าเราจะต้องกราบพระไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาบริกรรมจะเอาพุทโธหรือมรณะกรรมฐานลมหายใจได้ทั้งนั้นอันใดเมื่อเรานึกเจริญแล้วสะดวกสบายในใจของเราก็เอาอุบายนั้นนึกเจริญจิตใจก็เพ่งเล็งรวมลงไปสู่ดวงจิตที่ว่าดวงที่รู้อยู่จิตใจดวงที่รู้อยู่นั้นไม่ต้องไปหมายที่นั้นที่นี้อันที่นั้นคือในร่างกายเนี่ยมันอยู่เต็มตัวนั่นแหละแต่ที่ไหนมันก็จิตนั้นเราจะไปหมายว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไม่ถูกจิตมันเป็นธาตุนามธรรมอยู่ที่ไหนก็ได้ไปที่ไหนก็ได้ไม่ติดขัดเราต้องเพ่งลงไปในจิตใจว่าจุดไหนเป็นจุดรู้จุดไหนเป็นศูนย์กลางเรียกว่าศูนย์นั้นถ้าเขียนหนังสือก็เขาเขียนกลมๆวงรอบมาจอดกันเรียกว่าศูนย์ปฏิบัติศูนย์ทำงานอย่างนั้นอย่างนี้เรียกว่าจุดหนึ่งในจิตเราทุกคนก็เรียกว่าศูนย์รู้อยู่ดวงจิตที่รู้อยู่ฟังธรรมได้ยินเสียงอยู่ในใจเรานั่นเองแล้วว่าจุดหนึ่งศูนย์รู้อยู่ที่นั่นเสียงคนเสียงสัตว์หรืออะไรก็ตามจิตดวงนี้เป็นผู้รู้แล้วว่าตรงนี้แหละเป็นที่ตั้งใจลงไปบริกรรมภาวนาพุทโธก็รวมมานี่นึกถึงความตายที่จะมาถึงตนก็รวมมาที่นี่รวมมาอยู่กับจิตใจดวงที่รู้นี้จนจิตดวงนี้มีสติเต็มที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ระลึกอยู่ในกายในเวทนาในจิตในธรรมก็ระลึกอยู่ในกายในจิตของเราทุกคนนั่นเองรวมเข้ามาที่นี้จนจิตใจดวงนี้สงบระงับตั้งมั่นได้รับความสลดสังเวชไม่หลงไหลไปตามคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายจิตใจดวงนี้ก็มีสติเต็มที่มีสมาธิมั่นคงมีปัญญาเกิดขึ้นแก้ไขได้ด้วยตนเองจิตใจของตัวเองจนจิตใจดวงนี้มีกำลังมีความสามารถอาจหาญพิจารณาทั้งกายและจิตได้ตลอดเรื่องราวภายนอกก็ให้รวมลงว่าไม่เที่ยงทั้งหมดในโลกเรามาเกิดอาศัยนี้เป็นทุกข์ทั้งนั้นไม่มีที่ไหนเป็นสุข
ลงท้ายที่สุดที่เรามายึดว่าตัวเราของเราตัวข้าของข้าอะไรต่อมีอะไรนั้นความจริงไม่ใช่ของกายสิ่งทั้งหลายในโลกเป็นของกลางเมื่อมนุษย์ที่เกิดมายังไม่ตายก็อาศัยไปตามหน้าที่แต่ถ้ามันแตกดับตายไปแล้วก็แล้วไปในชาติหนึ่งถ้ามันยังลุ่มหลงอีกกลับมาเกิดอีกก็ทำไปอย่างเก่านั่นแหละนี่มันเป็นวัฏฏะสงสารอย่างนี้พุทโธพระพุทธเจ้านั้นท่านมารู้แจ้งรู้จริงรู้ในใจของพระองค์เป็นธรรมดาสัพพัญญูพุทธะจะต้องรู้มากมายหลายอย่างจนกระทั่งนำมาสอนมนุษย์ได้สอนได้ทั้งเทพทั้งเทวดาอินทร์พรหมที่เป็นลูกทิพย์ด้วยแล้วว่าไม่มีหยุดหย่อนวันหนึ่งพระพุทธเจ้านั้นทำกิจ5 อย่างตอนเช้าโปรดสัตว์ในทางบิณฑบาตตอนบ่ายๆเย็นๆตรัสพระธรรมเทศนาสอนญาติสอนโยมตอนพบค่ำอย่างนี้ก็ประทานโอวาทแก่นักบวชภิกษุสงฆ์ภิกษุภิกษุณีตอนเที่ยงคืนก็เทศให้เทวดาอินทร์พรหมที่มองด้วยตาหนังไม่เห็นแต่พระพุทธเจ้าท่านรู้ท่านเห็นท่านก็สอนของท่านจนจะสว่างก็พิจารณาสัตว์โลกผู้ใดมีอินทรีย์บารมีแก่กล้าพอจะบอกจะสอนได้ตัดสอนได้มีหรือไม่ถ้ามีก็จะมาปรากฏถ้าไม่มีก็แล้วไปกิจ5 อย่างนี้เป็นธรรมเนียมของพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่มาตรัสรู้ในโลกเมื่อท่านตรัสรู้แล้วก็ทำกิจ5 อย่างนี้หรือองค์ปัจจุบันนี้ท่านก็ตัดอย่างนี้แต่องค์ใดที่จะมาตรัสรู้ในโลกข้างหน้าก็มาสอนอย่างนี้แหละสอนให้รู้จักทำความเพียรละกิเลสภาวนาละกิเลสไม่ใช่ว่าภาวนาเอากิเลสอันภาวนาเอากิเลสนั้นเป็นธรรมดาโลกอะไรมันก็มีกิเลสมีความอยากเรียกว่ากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาพระพุทธเจ้าสอนให้ละให้วางหมายถึงผู้ที่จะพอละพอวางได้แต่ว่าถ้าความตายมาถึงเข้าอะไรก็วางได้ละได้ทั้งหมดเพราะว่ามรณะคือความตายนั้นมันไม่เลือกว่ายังเด็กยังหนุ่มคนแก่คนชรามันตายได้ลูกเดียวเหมือนกันแล้วก็ให้พากันรีบเร่งตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาอย่าไปรอให้มันแก่นั่นคือว่าแก่ชราแล้วทำอะไรก็ไม่ไหวอย่างคนแก่ชราบางคนจะลุกก็แล้วร้องโอยเสียก่อนจึงลุกได้เวลาจะนั่งก็ร้องโอยเสียก่อนจึงค่อยนั่งเวลาไปวัดไปวาก็คนแก่ก็มักจะไปขอยากับพระให้ขอยาแก้ปวดหัวเข่าบ้างมีทุกอย่างนั่นแหละนี่คือว่ามันแก่แล้วเยียวยาพยาบาลอะไรก็ไม่ได้ผมก็แก่ฟันก็แก่ฟันแก่ก็ยังชั่วทำฟันปลอมขึ้นมาพอได้บดเคี้ยวอาหารตาแก่บางคนก็เจาะตาออกใส่ตาใหม่บางคนก็เห็นบางคนเจาะแล้วก็ไม่เห็นเอาแน่ไม่ได้มันแก่ชราย่อมเป็นไปอย่างนั้นดังนั้นเราที่ยังมีสติระลึกได้อยู่มีสมาธิมีความตั้งใจมั่นยังได้อยู่จงรีบทำถ้าไม่รีบทำจะเสียเวลาจะปล่อยให้อำนาจกิเลสความโกรธความโลภความหลงนั้น
เป็นใหญ่ในหัวใจของเราแล้วไม่มีเมืองพอมีพุทธภาษิตข้อหนึ่งพระองค์ทรงตรัสไว้ว่านัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำจะเสมอด้วยตัณหาไม่มีอันแม่น้ำลำคลองบึงบางต่างๆยังเต็มในฤดูฝนแต่ตัณหาในจิตใจของมนุษย์และเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายที่ยังไม่พ้นทุกข์นั้นไม่มีเมืองพอได้อย่างหนึ่งแล้วก็อยากได้อย่างหนึ่งต่อไปดีอย่างหนึ่งแล้วก็อยากดีอย่างหนึ่งต่อไปเรียกว่าตัณหากามตัณหาความรักใคร่พอใจภวตัณหามีความยินดีพอใจในภพในชาติต่างๆวิภวตัณหาไม่อยากเป็นโน่นเป็นนี่ทันตัวไปตัณหาในใจมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่จบสิ้นลงไปตัณหาในใจจะสิ้นไปก็นี่แหละรวมจิตให้มาสงบระงับตั้งมั่นให้อยู่ในตัวในใจจริงๆจนจิตนี้มีสติเต็มที่จนจิตนี้มีสมาธินี้มีสติเต็มที่จนจิตนี้มีสมาธิความตั้งมั่นเต็มที่จึงจะเกิดปัญญาวิชาความรู้ขึ้นมาพินิจพิจารณาสอนจิตสอนใจของตัวเองให้เกิดความรู้ความฉลาดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แก้ไขได้ด้วยจิตใจของตัวเองอย่างนี้จึงจะทันกับกิเลสแต่ว่าถ้าหากว่าจิตอันนี้มันยังไม่แข็งแรงพอท่านก็ให้บริกรรมภาวนาตั้งหลักจิตใจให้ได้ถ้าจิตสงบระงับแล้วแม้จะยังไม่เกิดอย่างอื่นก็ตามจิตใจย่อมเย็นสบายไม่เล่าร้อนแต่ถ้าหากว่าตั้งใจในสมาธิภาวนาไม่ได้แล้วเมื่อเกิดความคิดความนึกอะไรขึ้นมาแล้วมันจะไปตามที่ว่านัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำจะเสมอด้วยตัณหาไม่มีมันไม่มีที่พอไม่มีที่ตึกที่เต็มเรียกว่าไม่สงบเมื่อใดเราไม่ได้จึงจำเป็นต้องเริ่มตั้งใจขึ้นมาทีเดียวว่าในคืนหนึ่งจะไม่ปล่อยให้มันล่วงเลยไปเราจะต้องกราบพระไหว้พระนั่งสมาธิภาวนาไม่ได้มากก็ให้จิตใจสงบระงับลงไปพักหนึ่งคนโบราณท่านสอนอย่างน้อยไว้ว่าการทำใจให้สงบนั้นให้ทำเสมอจนอย่างน้อยให้ได้แค่ช้างพับหูงูแลบลิ้นว่างูนั้นเป็นธรรมดามันจะต้องแลบลิ้นออกมาเป็นธรรมดาช้างมันก็พับหูวัวควายมันก็พับหูของมันได้ไล่แมลงวันไม่ได้มากก็ให้ได้ขนาดนั้นว่าอย่างนั้นก็คือว่าตั้งใจทำทีนี้คนที่ไม่ทำเรียกว่าไม่ภาคเพียรไม่ทำมีแต่จะเอาให้มันได้ท่าเดียวการถามก็มักจะถามว่าทำอย่างไรใจของข้าพเจ้าที่มันไม่อยู่นี่จะอยู่จะให้นึกอะไรให้เจริญอะไรมีวิธีไหนคือว่าจะลัดเล่งให้มันน้อยที่สุดเป็นคนที่ไม่มีความเพียรหมั่นขยันหลักพระองค์นั้นคือไม่ใช่จะเอาแต่ได้ถ่ายเดียวต้องเพียรด้วยเพียรพยายามทำทุกคืนไปเถิดจะเข้าใจเองปฏิบัติได้เองแล้วก็ในความเพียรนี้ก็มีพุทธภาษิตข้อหนึ่งพ
ระองค์ทรงตรัสไว้ว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติบุคคลจะล่วงทุกข์ไปได้เพราะความเพียรไม่ว่าทางโลกไม่ว่าทางธรรมถ้าทำอะไรแล้วมีความเพียรความหมั่นความขยันแล้วสำเร็จได้ทันวางถ้าทำอะไรเดี๋ยวก็หมดความเพียรความหมั่นขยันเลิกล้างไปก็เลยไม่สำเร็จเสร็จสิ้นไปได้จึงมีพุทธภาษิตว่าต้องเพียรพยายามทำคืนนี้ไม่ได้คืนต่อไปก็ยังมีชีวิตเรายังมีอยู่เราก็เพียรพยายามทำไปทุกคืนเอาชีวิตนี่เป็นแดนเป็นที่ตั้งเอาชีวิตเป็นที่สุดท้ายตราบใดยังมีลมหายใจอยู่ยังไม่ตายเราจะต้องภาวนาให้ได้ทุกคืนจะไม่ประมาทกิเลสมารสังขารมารมันจะโกหกพกลมอย่างใดให้เราหลับเรานอนเราก็ไม่ยอมเราต้องทำเสียก่อนแล้วจึงจะค่อยเป็นไปถ้าไม่ทำเรามีแต่ว่าคนสมัยนี้ภาวนานอนไม่ใช่ภาวนานั่งไม่ใช่ภาวนาเดินจงกรมเหมือนคนโบราณค่ำมาเพิ่นก็ภาวนานอนท่าเดียวหารู้ไม่ว่าที่เรานอนนั่นก็คือนอนรอคอยความตายเมื่อความตายมาถึงเข้าเราจะนอนไม่ได้ละถ้าคนเห็นเคยปฏิบัติคนจะตายจะรู้เดี๋ยวก็พุทธลุกเดี๋ยวก็พุทธนอนมันนอนไม่ได้มันนอนไม่หลับดอกเวลามันจะตายฉะนั้นเราอย่าไปหลงมันตามกิเลสมันให้ภาวนานอนมันก็หลับมันก็หมดเวลาอันนี้เป็นข้อวัดปฏิบัติอันหนึ่งที่เราทุกคนจะต้องตั้งใจประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้นการประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้นนี่แหละมันจะเกิดมีขึ้นได้ต้องกระทำการงานที่กระทำนั่นแหละมันสอนในตัวทำไปปฏิบัติไปไม่ท้อถอยมันก็สอนในตัวนานเข้ามันก็เกิดความรู้ความฉลาดรู้เท่าทันในตัวในใจของบุคคลผู้นั้นเรียกว่าได้ปัญญาเกิดขึ้นด้วยการประกอบกระทำจนจิตใจดวงนั้นมีกำลังแก่กล้าสามารถอาจหาญเต็มที่ไม่ว่าของเล็กของใหญ่เอามาพินิจพิจารณามันรวมลงไปในความเกิดความแก่ความเจ็บความไข้ความตายเหมือนกันหมดทั้งโลกตอนที่มันยังไม่ตายเราต้องรีบภาวนาอย่างอื่นใดหลงลืมก็พุทโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราพระอริยสงฆ์สาวกเป็นที่พึ่งของเราเอาเป็นที่พึ่งทางใจพระพุทธเจ้าทำได้เราก็เพียรพยายามทำไปมันก็ได้แต่ไม่ทำไม่ประกอบเสียเลยนั้นเรียกว่าไม่ได้ความรู้ความฉลาดมันเกิดไม่ได้ถ้าหากว่าเราทำอยู่เสมอแล้วมันเกิดขึ้นได้หรือท่านเปรียบอย่างหนึ่งเหมือนไม้สีไฟคนเราสมัยโบราณเมื่ออยากได้ไฟมาใช้เอาไม้ไผ่มาทำถูกันถูไปมามันก็เกิดไฟขึ้นมาฮ้อนก็ได้ไฟมาใช้สันใดก็เหมือนเราปฏิบัติภาวนาตั้งใจแล้วก็ทำไปทุกคืนผลที่สุดสิ่งที่เราว่าเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปได้รู้ไม่ได้เข้าใจไม่ได้มันก็รู้ได้เข้าใจได้เพราะความชำนิชำนาญเคยชินบริกรรมทำใจของตนอยู่ทุกเวลา
นี่แหละความรู้ความเข้าใจที่แท้จริงให้มันเกิดขึ้นด้วยความเพียรพยายามอันมีอยู่ในใจของผู้ปฏิบัติอย่าไปรอให้มันเป็นไปเองเป็นไปไม่ได้เป็นไปเองมันไปทางต่ำมันไปเองได้แต่จะขึ้นทางสูงทางดีเราต้องเพียรพยายามจึงมีอุบายว่าให้ภาวนาบทใดก็ตามเอาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกโน่นแหละมันจึงจะเข้าใจในธรรมะปฏิบัตินี่เป็นอุบายธรรมะในทางพุทธศาสนาเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภาลังขัดสมาธินั้นให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายตั้งตัวให้เทียบตรงหลับตาไม่ต้องลืมตาจนกว่าจะนั่งสมาธิภาวนาจบลงไปฟังเทศจบลงไปเป็นการปฏิบัติภาวนาไปในตัวเมื่อหลับตาแล้ว ก็ให้ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ได้แก่คำว่าพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆสามคำนี่แหละให้นึกให้มันได้3 ครั้งเป็น9 339แล้วก็นึกเอาคำเดียวเจริญเอาคำเดียวว่าพุทโธพุทโธพุทธะนั้นหมายถึงพระพุทธเจ้าลงมาแต่ในจิตใจคนเรานั้นก็มีดวงพุทธะอยู่จิตใจคนเราทุกคนทุกดวงนั้นเป็นดวงพุทธะแต่เป็นพุทธะที่ยังไม่ได้ละกิเลสให้หมดไปสิ้นไปเวลาเรานั่งขัดสมาธิเสร็จเรียบร้อยท่านให้นึกว่าพุทโธเอาคำว่าพุทโธนี่แหละมัดจิตใจของเราให้อยู่ไม่ให้ไปที่อื่นอาตีตาลมอารมณ์อดีตที่เราผ่านมาตั้งแต่เกิดมาจนบัดนี้ดีร้ายประการใดก็ไม่ต้องเอามาคิดนึกทำใจนี้ให้เฉยอยู่ภายในตัวนี้อารมณ์เรื่องราวใดๆที่เป็นอนาคตการข้างหน้าก็ไม่ต้องไปคิดถึงเพราะว่าสิ่งนั้นมันยังไม่มาถึงให้รวมจิตใจเอาอารมณ์ปัจจุบันคำว่าปัจจุบันนั้นหมายถึงเดี๋ยวนี้เวลานี้เรานึกพุทโธพุทโธอยู่เดี๋ยวนี้ก็นี่แหละปัจจุบันแต่ถ้าเป็นเพียงเรานึกบริกรรมเท่านั้นจิตยังไม่รวมจิตยังไม่สงบก็ยังไม่เข้าถึงพุทโธแท้เรียกว่าถึงพุทโธแค่สมมติว่าพุทโธ
พุทโธพุทธะจริงๆมีอยู่ในตัวคนเราทุกคนคนหนึ่งก็มีดวงใจดวงเดียวนี่แหละเป็นองค์พุทโธอยู่ภายในถ้าดวงจิตผู้รู้นี้ไม่อยู่ในร่างกายเขาก็เรียกว่าคนนั้นตายไปแล้วถ้าจิตไม่อยู่ร่างกายสังขารของคนเราไม่ว่าเด็กหนุ่มแก่ชราอย่างไรก็อยู่ไม่ได้ร่างกายนี้จะเปื่อยเน่าผุพังแตกดับไปทีเดียวดวงจิตดวงใจผู้รู้อันนี้แหละมีอาการอยู่สี่อาการเวทนาเสวยอารมณ์สัญญาจำหมายสังขารปรุงแต่งคิดนึกอะไรต่อมิอะไรเมื่อคิดนึกอะไรต่อมิอะไรก็มีความรู้สึกตามอาการนั้นอาการทั้งสี่นี่แหละรวมเข้ามาให้ชื่อว่าจิตดวงผู้รู้อยู่จิตดวงผู้รู้อยู่นี่ไม่มีรูปร่างสีสันฐานแต่มีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลาในร่างกายสังขารของคนเราทุกๆคนโดยเฉพาะเวลาเราฟังเสียงแม้จะเป็นการฟังเทศน์ฟังธรรมก็ตามเสียงนี่เมื่อมันดังขึ้นมาแล้วมันจะลอยไปในอากาศคนหูดีก็ได้ยินเสียงเครื่องหูรับเอาเสียงนั้นเข้าไปส่งเข้าไปถึงจิตใจดวงผู้รู้ภายในก็รับเอาว่าท่านชี้แจงแสดงว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไปตามเรื่องนั่นแหละให้เชื่อจิตดวงผู้รู้อยู่ในตัวคนเราตั้งแต่เรามาเกิดในภพนี้ชาตินี้แต่ความจริงคือว่าจิตดวงผู้รู้นี่มันมาเกิดมาตายวุ่นวายอยู่ในโลกนี้นับไม่ถ้วนแล้วหมายถึงรูปขันธ์ร่างกายเมื่อไปเกิดเป็นสัตว์นั้นก็ต้องมีความตายมาเกิดเป็นคนรูปร่างกายของคนเพศหญิงเพศชายนี่ก็ต้องมีเวลาแตกดับตายแต่จิตใจดวงผู้รู้แต่ละบุคคลนั้นมันไม่ได้ตายมันมีมาก่อนภพนี้ชาตินี้มาตั้งแต่อเนกชาติพระพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมแล้วรู้จิตใจดวงนี้ว่าพระองค์ก็ดีสัตว์โลกก็ดีถ้านับคืนไปข้างหลังแล้วไม่มีที่จบที่สิ้นได้การเกิดการตายของสัตว์นั้นของจิตนี้แต่ไม่ได้หมายว่าจิตมันตายจิตมันไม่ตายรูปร่างตัวตนสัตว์บุคคลนั่นแหละมันเกิดมันตายเป็นทุกข์เป็นร้อนอยู่รูปร่างกายมันแตกได้ดับได้แต่จิตมันไม่แตกไม่ดับพอร่างกายสังขารนี้ใช้ไม่ได้มันก็หนีออกไปที่อื่นถ้ามันออกหนีจากรูปร่างกายนี่แหละไม่มีใครรู้เพราะมันเป็นนามธรรมไม่มีตัวมันคือมาหมายเอาดินน้ำไฟลมจึงให้พากันรวมเอาจิตใจดวงที่นึกว่าพุทโธพุทโธอยู่นี่ทุกลมหายใจเข้าออกส่วนกิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลงอันใดที่มันมีอยู่ในตัวในใจของเรานะให้พากันเลิกละออกไป
ความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตนความยึดเรายึดของเราต้องเพียรพยายามเลิกละออกไปอย่าให้มันยึดมั่นถือมั่นให้ใจมันมั่นลงไปในบริกรรมภาวนาให้ได้เสียก่อนพุทโธในใจเอาจริงๆนั่งก็พุทโธในใจนึกต่อเนื่องอยู่ในใจนั้น จิตก็ไม่ต้องไปหาที่อื่นเมื่อมีความรู้สึกอยู่ในตัวในกายที่ไหนก็มันก็อยู่ที่นั่นทำใจให้เฉยๆไว้อย่าไปมัวยึดมัวถือถ้ายึดถือมากเท่าไหร่ทุกข์ก็มากเท่านั้นถ้าไม่ยึดถือเสียเลยจิตก็สบายพุทโธนั่งก็พุทโธนอนก็พุทโธจนนอนหลับไปแล้วก็แล้วไปตื่นขึ้นมาเมื่อใดเวลาใดก็พุทโธต่อมาอีกหัดจิตตรงนี้ให้มันสงบตั้งมั่นอยู่ในใจอยู่ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกจนจิตใจดวงนี้สงบตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาดีแล้วเมื่อใดจึงจะได้ความรู้ความฉลาดขึ้นมาว่านามหมายถึงจิตรูปหมายถึงตัวรูปนามกายใจตัวตนบุคคลเหล่านี้มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนเป็นทุกข์เป็นอนัตตาคือที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราของเราความจริงมันไม่ได้เป็นของใครธาตุดินมันเป็นของใครที่คนเราว่าที่ดินที่บ้านเลือกสวนไร่นาเป็นของเราเราไปยึดถือต่างหากแต่แผ่นดินมันไม่รับรู้ใครทั้งนั้นมันเป็นแผ่นดินเป็นน้ำมันเป็นอย่างใดมันก็เป็นน้ำอยู่อย่างนั้นไฟมันมีอย่างใดมันก็เป็นไฟร้อนอย่างนั้นลมมันพัดผ่านไปมาอย่างไรมันก็เป็นลมพัดผ่านไปมาของเขาอย่างนั้นเองเขาเป็นเพียงธาตุทีนี้มโนธาตุจิตใจเราผู้ภาวนานี้จะต้องมาสงบตั้งมั่นในบริกรรมนิมิตบริกรรมภาวนาให้มันหยุดอยู่ได้แล้วจึงจะได้ความรู้ความเข้าใจขึ้นมาว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คนเรายึดถืออยู่มันเป็นความหลงของจิตที่เป็นมาตั้งแต่อเนกชาตินับพบนับชาติไม่ถ้วนแล้วเกิดมาพบใดชาติใดมันก็มาทุกข์มาบ่นเพ้อลำไรเป็นทุกข์เป็นร้อนอย่างนี้แหละจะมีชีวิตยืนยาวคราวไกลขนาดไหนก็ตามแต่นานเข้ามันก็ถึงขั้นแตกดับที่เราเรียกว่าตายคนสมัยนี้นั้นอายุไม่ค่อยจะถึง100 ปีตายก่อน100 ปีสมัยครั้งพุทธกาลสมัยพระพุทธเจ้าคน100 ปีคน120 ปีทั้งคนทั้งพระสงฆ์สามเณรอายุท่านยืนพวกเราเกิดมาสมัยนี้อายุไม่ค่อยจะยืนอีกไม่นานก็ได้ข่าวคนนั้นตายแล้วคนนี้ตายแล้วบางคนเกิดร่วมพ่อแม่อันเดียว9 คน10 คน11 12 คนก็ยังมีตายไปหมดยังเหลือแต่คนเดียวก็มีบางคนก็ไม่มีเหลือนี่แหละคือว่าอัปปังชีวิตต่างชีวิตนี่เป็นของน้อย
เราจะต้องรีบเร่งภาวนาอย่าได้หลงเพลิดเพลินดีใจเศร้าโศกเสียใจกับสังขารทั้งหลายรีบภาวนาทำใจให้สงบระงับเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวให้ได้ เมื่อเกิดมาเป็นตัวเป็นตนเป็นรูปเป็นนามเป็นกายเป็นจิตเป็นเพศหญิงเพศชายอย่างนี้แล้วจะไม่ให้มีความทุกข์นั้นไม่ได้เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าเกิดเป็นทุกข์เมื่อเกิดมาแล้วมันต้องมีเรื่องทุกข์ให้จงได้มันหนีไม่พ้นจะให้มีแต่สุขกายสบายใจอย่างเราชอบก็ไม่ได้อีกเพราะธาตุแท้ของรูปนามกายใจตัวตนคนเรานั้นมันเป็นธาตุทุกข์กองทุกข์นั่งเป็นทุกข์ในนั่งนอนเป็นทุกข์ในนอนยืนเป็นทุกข์ในยืนตลอดจนถึงวันตายก็ทุกข์ในวันตายก็ตายไปตายไปมันไม่ใช่ว่าแล้วมันไม่แล้วกิเลสราคะโทสะโมหะที่มันยังลุ่มหลงอยู่ในใจของบุคคลเหล่านั้นเองมันก็กลับมาเกิดอีกมาปฏิสนธิวิญญาณในท้องแม่เป็นคนเกิดมาเกิดในท้องแม่เป็นสัตว์ทำชั่วก็ไปเกิดเป็นสัตว์ในท้องสัตว์เป็นช้างม้าโคกระบือได้ทั้งนั้นแหละไม่ใช่ตัวนี่มันไปจิตนี่มันไปเกิดมันเกิดมันตายเพราะความหลงความยึดถือถ้าจิตนี่ไม่ยึดถือแล้วอย่างว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยอันใดบังเกิดมีขึ้นคนทั้งหลายก็มักจะบ่นว่าข้าพเจ้าไม่สบายแท้จริงร่างกายธาตุสี่เขาไม่สบายจิตใจคนเหล่านั้นมันไม่มีตัวตนอะไรถ้าไม่ยึดถือแล้วมันก็สบายทุกเวลาจิตภาวนาปล่อยวางอารมณ์เรื่องราวต่างๆได้สงบจิตใจได้มันสบายที่สุดนั่งก็สบายนอนก็สบายยืนก็สบายเดินไปมาที่ไหนก็สบายทั้งนั้นแต่ถ้าจิตมันไปยึดหน้าถือตายึดชาติยึดตระกูลยึดเรายึดของเราที่นี่ก็เป็นทุกข์แหละเพราะในโลกเรานี่แล้วว่าโลกกระทำ8ประการมีความสรรเสริญที่ไหนก็ต้องมีความนินทาที่นั้นมีความสุขกายสบายใจอันเป็นโลกีที่ไหนที่นั่นมันก็มีความทุกข์มันไม่ใช่สุขอย่างเดียวมีลาภก็ต้องมีการเสื่อมลาภมียศมีชื่อเสียงก็ต้องมีการเสื่อมเป็นธรรมดาผู้ภาวนาในทางพุทธศาสนาเมื่อจิตใจสงบตั้งมั่นดีแล้วก็จะค่อยรู้ค่อยเข้าใจไปแต่ต้องลงมือทำไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆต้องภาวนาบริกรรมนึกน้อมภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกจนจิตใจสงบระงับเยือกเย็นสบายได้จึงจะมีความรู้พิเศษเกิดขึ้นในกายวาจาจิตนี้เองแต่ถ้าปล่อยปละละเลยไม่มีสติความระลึกได้ไม่มีสมาธิจิตตั้งมั่นไม่ได้ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมา
ใจมันก็ลอยไปลอยมาเหมือนพับตกทวาลานั่นแหละไม่ให้จิตใจมันลอยไปลอยมารวมเข้ามาสงบเข้ามาพุทโธพระพุทธเจ้าอยู่ที่จิตธัมโมพระธรรมก็อยู่ที่จิตสังโฆพระสงฆ์สาวกก็อยู่ที่จิตก็คือจิตใจของคนเรานั่นเอง พระพุทธก็อยู่ที่นั่นถ้าภาวนาละกิเลสความโกรธได้ละกิเลสความโลภได้ละกิเลสความหลงได้คนเราทุกคนก็เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าได้จริงๆแต่นั้นในตัวคนเราก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเองแต่ต้องทำต้องปฏิบัติภาวนาอย่าไปนิ่งนอนใจอย่าไปสบายแล้วก็อยู่เฉยๆไม่ภาวนาไม่ละกิเลสความโกรธโลภหลงไม่ได้เพราะกิเลสความโกรธความขัดเคืองในจิตนั้นมันมีอยู่ทุกตัวสัตว์ทุกตัวคนทางพระสอนให้ละชั่วทำความดี แต่ก็ไม่ให้ติดอยู่ในความดี ให้บำเพ็ญจิตให้ยิ่งขึ้นจนถึงไม่ติดดีไม่ติดชั่วจึงจะพ้นโลกนี้ไปได้ทางพระจึงสอนให้มุ่งภาวนาทำจิตให้สำรวมระวังตั้งมั่นทำจิตให้มีปัญญารู้ตามความเป็นจริงด้วยตนเองจนถอดถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นต่างๆออกเสียจึงจะเป็นไปเพื่อความสิ้นภพสิ้นชาติหมดทุกข์หมดอยากได้โดยแท้จริงโอวาทธรรมหลวงปู่สิมพุทธาจโรขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ